นุกคิดวิทยาศาสตร์เข้าสู่ช่วงแรกของรายการครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้เรามาคุยเรื่องการตั้งถิ่นฐานบนดวงจันทร์ครับน้องแพทย์จำได้ไหมครับว่ามนุษย์เราไปดวงจันทร์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับเมื่อประมาณกี่ปีมาแล้วเพิ่นเดานะก่อนพัดเกิดโอ้โหก่อนเยอะเลยล่ะคุณน่าจะยังอยู่ในชาติที่แล้วอยู่ประมาณ50 ปีครับ1969อพอลโล11ไปลงดวงจันทร์แล้วก็ประมาณ1970กว่าอพอลโล17 18ยังไปลงดวงจันทร์อยู่เลยนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปลงแล้วมีหลายคนสงสัยว่าตลอด 40-50 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำไมไม่มีใครไปดวงจันทร์อีกเลยแล้วปี2ปีที่ผ่านมาทำไมไปกันจังเลยโอ้โหรัสเซียก็จะไปอินเดียก็จะลงญี่ปุ่นก็จะลงจีนก็จะไปอเมริกาก็จะกลับไปอีกรอบหนึ่งอยู่ดีๆทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเขาจะไปตั้งถิ่นฐานกันบนดวงจันทร์นี่ไงนี่อันนี้คือหนึ่งในสาเหตุนั้นนะฮะตลอด50 ปีที่ผ่านมาคือในช่วงที่แข่งขันกันไปดวงจันทร์เนี่ยนะฮะในยุคปี1969เนี่ยอันนั้นเขาเรียกว่าสงครามเย็นสงครามเย็นคือการช่วงชิงความเป็นหนึ่งของประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐกับรัสเซียแข่งกันครับว่าใครจะไปลงดวงจันทร์ได้ก่อนกันเขาสู้กันมาเป็น10 ปีอเมริกาเนี่ยพอลงอพอลโล11ลงบนดวงจันทร์ได้นีล อาร์มสตรองลงเอาพื้นลงแตะตึ้งประทับลอยไว้บนดวงจันทร์เสร็จปุ๊บกลับมาถึงโลกได้หลังจากนั้นแทบจะไม่มีความหมายแล้วการไปดวงจันทร์อีกรอบหนึ่งเพราะอะไรขนาดการเดินทางไปของอพอลโล17-18นะฮะถ้าเราสังเกตนะครับภาพที่เราแยกออกง่ายที่สุดคือภาพที่มีคนวิ่งกระโดดไกลๆครับวิ่งเร็วๆแล้วกระโดดไกลๆแล้วก็จั๊มไปทีหนึ่งไปได้ประมาณ5 เมตรอันนั้นน่ะคือภารกิจของอพอลโล17และ18แต่ตอนนีล อาร์มสตรองไปเนี่ยเดินช้าๆเลยอย่าเดินเร็วเดี๋ยวมันปลิวออกไป 17-18ยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงมันคือการเอาชนะของการแข่งขันไปเรียบร้อยทำให้อเมริกาไม่มีความจำเป็นจะต้องไปดวงจันทร์อีกต่อไปผ่านไป50 ปีเราย้อนกลับไปดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งถามว่าทำไมถามว่าทุกวันนี้เรามีวิวัฒนาการหรือว่าเทคโนโลยีที่ดีพอแล้วที่เราจะมองหาสถานที่ที่เราจะไปตั้งถิ่นฐานได้ถ้าเราจะไม่อยู่บนโลกใบนี้อยู่บนดวงจันทร์นี่คือจินตนาการของมนุษย์เลยนะฮะการที่เราจะเดินทางไปดาวดวงอื่นได้อะพีทครับยากมากนะเพราะอะไรรู้ไหมจรวดขับดันที่ออกจากชั้นบรรยากาศโลกเนี่ยสร้างจรวดมาเนี่ยอย่างจรวดไปดวงจันทร์เนี่ยสมมติจรวดสูงขนาดนี้นะครับจรวดที่จะพาเราออกจากโลกได้เนี่ยต้องใช้ขนาดนี้ถึงขนาดนี้เลยแล้วเหลืออันแค่นี้ถึงจะไปดวงจันทร์ได้คือพอเราอยู่บนอวกาศแล้วเนี่ยจรวดลำเล็กนิดเดียวก็ไปได้แล้วไม่เคยเห็นแล้วแต่กว่าจะออกจากพื้นโลกไปได้เนี่ยมันต้องใช้จรวดมหาศาลขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้นการอยู่บนโลกเนี่ยทำให้เราไปดาวดวงอื่นยากมากเขาก็เลยเกิดโครงการ Lunar Gateway ขึ้นเขาจะสร้างอุโมงค์จากโลกไปถึงดวงจันทร์ไม่ใช่ครับ Lunar Gateway คือการกลับไปดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งแล้วจะใช้ดวงจันทร์เป็นฐานที่ตั้งสำหรับการเดินทางไปในอวกาศก็จะได้ไปแบบดาวอังคารจูปิเตอร์ใช่ไปดาวอื่นไกลๆไปดาวอังคารก่อนเลยดาวที่ใกล้ที่เราที่สุดก็คือดาวอังคารเพราะฉะนั้นโครงการอาร์ทิมิสนะครับจึงเกิดขึ้นแล้วต่างชาติทุกชาติเนี่ยก็เริ่มมองเห็นว่าความก้าวหน้าทางอวกาศถ้าเราสามารถออกไปอยู่นอกโลกได้เนี่ยแต่ละประเทศก็เริ่มสนใจถ้าส่งไปได้เราก็จะเริ่มมองหาวิธีการตั้งแคมป์บนดวงจันทร์ครับตั้งแคมป์บนดวงจันทร์เสร็จแล้วโครงการ Lunar Gateway เนี่ยเมื่อก่อนเคยเข้าใจว่ามันคือฐานปล่อยจรวดที่อยู่บนพื้นดวงจันทร์ไม่จำเป็นมันจะเป็นดาวเทียมเป็นสถานีอวกาศดวงหนึ่งที่โคจรรอบดวงจันทร์จริงเหรอใช่แล้วประกอบจรวดบนนั้นเลยเป็นสถานีอวกาศที่ลอยอยู่กลางอวกาศเลยอยู่รอบบวกโคจรรอบดวงจันทร์เพราะดวงจันทร์มีแรงโน้มถ่วงของตัวเองเราก็สามารถวนโคจรรอบดวงจันทร์ได้พี่นึกว่ามันจะไม่มีอย่างนั้นมีแค่ในการ์ตูนทำไมเขาถึงทำเป็นสถานีอวกาศรู้ป่ะเพราะมันสามารถทำงานได้ตลอดเวลาถ้าเราอยู่บนดวงจันทร์เราจะเผชิญกลางวัน14 วันและกลางคืนอีก14 วันที่หนาวเหน็บกลางวันอีกที่ร้อนมากๆแต่ถ้าเราโคจรรอบดวงจันทร์เราจะทำงานได้ทุกวันโดยที่อุณหภูมิไม่ได้แตกต่างกันมากถึงแม้จะมีกลางวันกลางคืนเหมือนกันจะมีช่วงจังหวะกลางคืนแต่เราอยู่ในอวกาศเราก็น่าจะดูแลตัวเองง่ายกว่าใช่แล้วเราก็ประกอบจรวดบนนั้นเลยที่สถานีอวกาศนั้นเลยแล้วคราวนี้จะบินไปไหนก็ไปนู่นเลยใช่แต่ถ้าจะไปอยู่บนดวงจันทร์เราจะใช้ทรัพยากรอะไรบนดวงจันทร์ได้บ้างครับ
เราต้องแบบน่าจะแบกไก่แบกหมูขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหลำบากนะอาหารการกินนี่มันจะอยู่ได้ไม่นานเนี่ยเอาขนไปอ่ะใส่ตู้เย็นไปก็ไม่น่าจะอยู่ได้นาน เพราะว่าเดี๋ยวคนนี้เขาจะเล่าเรื่องใครเป็นคนคิดค้นตู้เย็นอะใช่ไหมใส่ตู้เย็นไปก็น่าจะอยู่ได้ไม่ถึงเดือนหรอกมั้ง น่า ถ้า จะ เกิ ต้ ด องแบบ จะอยู่บนนั้นนานๆเอาอากาศหายใจก่อนออกซิเจนเราจะขนไปจากโลกยังไง เราก็ต้องแบบขุดรากของต้นไม้มาไว้บน จรวดแล้วก็พามันขึ้นไปดวงจันทร์แล้วก็ไปฝังใช่ไหมแล้วเราก็สร้างโดมมาปิดเหมือนใน เค กาย ร์ มี ตูน เรื่อง ที่ หนึ่ง เห็น เคยมีเรื่องหนึ่งพีทรู้พีทเล่าให้ฟังหน่อย อะ เราจะหา ล อย อกซิเจนบนดวงจันทร์ เรา ได้ยังไงครับ อ๋อบนดวงจันทร์มีน้ำแข็ง ใช่ บนดวงจันทร์มีน้ำแข็งตรงไหนมีน้ำแข็งครับ อยู่ตรง ข้าง ส่วน หลังข้างหลังที่เราไม่เห็น ในหลุม ข้างหน้า อุกกาบาต อ่ะ ดวงจันทร์เนี่ยจะมีหลุมอุกกาบาตที่ เพราะ ลึกมาก หลุมมัน แล้ว ลึก ข้างใน มาก หลุมนั้น มั น่ะ น จะไม่ เลยเย็น โดนแสงอาทิตย์ส่องเลย จะมีน้ำแข็ง ข้างในนั้นจะมีน้ำแข็งเต็มไปหมดเลย แล้ว น้ำแข็ง เราก็ คือสารประกอบของ ออกซิเจนกับไฮโดรเจน ไฮโดรเจนนะครับ ถึงเป็น เราสามารถ O2 เอามาแยกออกจากกัน แล้วเป็นออกซิเจนได้ใช้หายใจได้ ครับ ใช่ไหมครับ งานวิจัยครั้งล่าสุดที่มีโรเวอร์ไปลงดวงจันทร์ ครับ มีการเก็บตัวอย่างดินและหินบนดวงจันทร์ ซึ่งดีได้เห็นบนดวงจันทร์ก็มีออกซิเจน ถูกต้องอันนี้น้องพีทอ่านข่าวมาแล้วจำได้นะครับ แม้กระทั่งในพื้นดินของดวงจันทร์นี้นะครับ ถ้าเราเอาสิ่งที่อยู่ตรงพื้นดินเนี่ยขุดขึ้นมา แล้วเราเอามาแยกอะข้างในนั้นนะมีออกซิเจนอยู่ด้วย พื้นดินดวงจันทร์มีน้ำด้วย นิดนึง มีแต่อยู่ข้างล่างลึกมาก เพราะฉะนั้นออกซิเจนจากพื้นดวงจันทร์เนี่ยมาใช้ในการหายใจของมนุษย์โลกที่จะอาศัยอยู่บนดวงจันทร์ได้ มีปริมาณเยอะแค่ไหนรู้ไหมครับ ออกซิเจนที่มีอยู่ในพื้นและหินของดวงจันทร์ทั้งหมด เราสามารถเอามาใช้หายใจให้กับคนทั้งโลกได้เป็นเวลา 100 ปี จริงเหรอ เยอะมาก โหงั้น งั้น ถ้า โครงการ ก็อยู่บนดวงจันทร์100 ปี ๆ ใช่ เพราะฉะนั้นโครงการลูน่าเกตเวย์อันดับแรกเรามีอากาศหายใจแน่ แน่นอน ๆ แล้วเราก็มีไฮโดรเจน มีฮีเลียม มีแร่ธาตุต่างๆ ที่จะใช้ทำเชื้อเพลิงของยานอวกาศได้ เหลือเพียงแค่อาหาร เราจะอยู่บนดาวเหล่านั้นแบบอาหารเนี่ยจะหากินยังไง จะอยู่กันเป็นปี ถ้าจะเดินทางไปดวงจันทร์ดาวอังคารจะกินอาหารยังไง แล้วมีอาหารเพียงพอไปกลับได้ยังไง เรื่องนี้เราจะคุยกันในสนุกคิดวิทยาศาสตร์ในสัปดาห์หน้า